เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยดูแล้วไปค่ะวิ่งเข้าฝุ่นค่ะพัดลมในเจหมดว่าเย็นไปเหมือนกันเฮ้ยคนที่อยู่ตรงนั้นมีใครเป็นอะไรหรือเปล่ามีใครเป็นอะไรเปล่าไม่รู้ตึกเยอะนะพันคนเลยไปค่ะฝุ่นค่ะรีบวิ่งค่ะพี่ลมสารนะไปค่ะพี่วิ่งค่ะมันฝุ่นค่ะ